เพิ่งรู้เนี่ยว่าเวลาปลาดุกมันนอนมันจะเชิดหน้าขึ้นอย่างนี้ปลาดุกปลาดุกนอนมันเชิดหน้าขึ้น1 2 3มี3 ตัวอ๋อเขาจะเชิดหน้าขึ้นอย่างนี้เหรอเวลานอนนะไอ้หนูอ้าวอายกล้องซะงั้น